อุ้ยอะไรเนี่ย เอ้าแต่งตัวเป็นลายมาอีกวันนี้ เอาควาแมน ก็นี่ไงเปิดตัวเหมือนในหนังไงมันต้องมีน้ำทะเลแน่ใจนะเอาควาแมนอันนี้เข็มขัดเอามาจากไหน มาจากคุณยาย ขโมยมาขโมยยายมา คุณยายนอนอยู่ แต่งตัวอย่างนี้มาเอาควาแมนแสดงว่ารู้อยู่แล้วว่าวันนี้ต้องอะไรเกี่ยวกับทะเล ถูกต้อง นี่ไงเตี๋ยวโรงรสก๋วยเตี๋ยวต้มยำของสดๆจากทะเล ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆที่เปิดในโรงรถของบ้านแต่จัดจ้านในย่านนี้ ใช้วัตถุดิบสดๆจากทะเล จะสดแท้อย่างที่เขาว่าหรือไม่ ไปชิมแหลกแดกพร้อมกัน สวัสดีครับพี่ครับ มีเมนูอะไรบ้าง เอามาทุกอย่างพี่ไม่ต้องบอกผม เอามาทุกอย่างครับเดี๋ยวผมไปนั่งรอครับผมเรามีญาติเป็นนางเงือกค่ะ แล้วเธอก็มักจะนำเรือประมงของเราเนี่ยไปหาปลาอยู่เรื่อยๆ จะบ้าเหรอ ก็บ้านเราทำประมงมีของสดๆอยู่แล้วเลยอยากให้คนกรุงเนี่ยได้กินอาหารทะเลในราคาย่อมเยาอ้ออย่างน้ำพริกเผาเนี่ยเราก็ทำเองด้วยนะคะ มาเห็นหน้าตาอาหาร ซีฟู้ดครบถ้วน ซีฟู้ดล้วน เราเริ่มจากอะไร ก๋วยเตี๋ยวกันไหม ไม่ลวกจิ้มก่อน ลวกจิ้มก่อนได้กันเลยมา ผมต้องกินอะไรก่อน กินกุ้ง ทำไมอ่ะ เพราะมันกอไก่ ตัวนี้แล้วกัน ใช่ กินเนี่ยไม่ต้องจิ้มก่อนเลย จะได้รู้ว่ากุ้งมันสดแค่ไหนมันหวานหรือเปล่า กินสด สดจริงที่เหลือไม่ต้องกินต่อแล้วก็ได้ ๆ รู้แล้วไง รู้แล้วว่า แน่นอน อร่อยสด คือของทะเลถ้าสดแล้วก็คืออย่างกระจบแล้ว ปลาหมึกต่อ อันนี้อะไร นี่คือน้ำจิ้มของลวกจิ้มครับ นึกถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เสียเวลาจริง ปลาต่อไป คุณรู้ไหมจุดกำเนิดของเมนูลวกจิ้มเนี่ยมาจากไหนรู้ป่ะมันเริ่มต้นที่คุณป้าคนหนึ่งเขาต้มน้ำร้อนไว้แล้วเสร็จแล้วพอน้ำมันเดือดเสร็จแล้วไหมเขาปิดเขาก็จะยกน้ำออกแล้วพลาดไงทำน้ำหกใส่เป้าเจ๊ง เป็นการลวก เอาเซนเซอร์ให้ไง ก็คือลวกจิ้มป้า ต่อ ดีกว่า เราผ่านลวกจิ้มป้าไปแล้วอ่ะ น้ำใสบ้างไหม น้ำใส อะไรอ่อนๆเส้นหมี่น้ำใส วุ้นเส้น ถอดแว่นบ้างไหมฮะ เลยจริงชิมน้ำซุปก่อนนี่เครื่องนี่เขาก็ใส่มาแน่นๆทุกช่วยเลยนะ ขอบอกว่านี่ปกตินะ ราคาธรรมดานะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ ขอเลน50 บาทเท่านั้นเอง พิเศษ 65 พิเศษไม่มี สด เอาสดกลมกล่อม ไม่ได้ใส่หรอเฮ้ยอร่อยจริง ไม่ได้ปรุงด้วยนะ อร่อย ก่อนที่ข้าวต้ม ข้าวต้ม นี่ข้าวต้มเขาก็ซีฟู้ดหรืออาหารทะเลเขาก็ต้องเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เต้าเจี้ยว คนก่อนนะเนี่ยเขาใส่ขิงอ่อนๆด้วยใช่ไหมอันนี้คือสูตรอะไร สูตรแต้เจี๋ย อะไรของมึงวะเล่นไปเรื่อย กินดีกว่าจะได้รู้ โอ้ยร้อนครับ สดชื่นกินเข้าไปแล้วมันสดชื่นคือจริงๆอ่ะมันคุณสมบัติมันช่วยดับกลิ่นคาว แต่ของเขามันดีอยู่แล้วมันไม่คาวเลย ไข่แห้งๆครับเมนูนี้ อู้เลยแหละ รู้จักคนนี้ได้ ต้มยำไหม ต้มยำน้ำข้นไหม อันนี้เป็นเส้นมาม่านะ มาม่าครับ นะน้ำใสควายน้ำใส โอ้แต่แปลกๆนี่เขาใส่ ก๋วยเตี๋ยวทุกชามเราจะใส่ กะหล่ำเราทุกทีเห็นเจ้าอื่นเขาใส่พวกถั่วงอก กระหล่ำเนี่ยดีรู้ป่ะพอมันสุกแล้วมันจะหวาน มันจะไม่ได้เปลี่ยนรสชาติน้ำซุปไงผมรู้เพราะว่าเวลาอยู่บ้านผมก็กินกระหล่ำบ่อยเพราะมันถูก ไม่ได้เป็นต้มยำแบบข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยนะเปรี้ยวนำแล้วก็หอมพริกเผาคือน้ำใสแล้วเขาก็ใส่พริกเผาด้วยมันก็เลยดูข้นมา สดจริง เราต่อเลยนะสิคราวนี้ไม่ผิดละ ไม่ผิดแล้ว น้ำข้นแน่นอน น้ำข้นไอ้ลิบ ตัก น้ำข้นไอ้ลิบ ตัก น้ำข้นไอ้ลิบ ตัก โอ้โหถูกใจ มันกล้าเล่นน้ำข้นนี่ก็คือเขาใส่นมเข้าไปมั้งใช่ไหมดูแล้ว ใช่ครับ อันนี้เป็นเส้นหมี่ มี อ้าวทำไมคุณเอาไข่แดงหมดเลยอ่ะ ผมตักพลาด ผมชอบน้ำข้นมากกว่า
บอกเลยว่ากลมกล่อมต่อไปเป็นแห้งบ้างแล้ว บะหมี่ต้มยำแห้งแห้งจริง ก็จะราดมาเนี่ยมีพริกเผานะแล้วก็พริกสดพริกตำนี่กูเผ็ดหรือกูร้อน ผมว่าแล้วทั้งสองอย่าง คือต้มยำเขาถึงเครื่องจริง คีบเลย นั่นไง มึงก็ชิมน้อยๆสิ มาจิ้น อันนี้ก็เดือดนะเมนูข้าวนี่มีทุกวันปะ ได้ครับแล้วแต่เฉพาะ เฉพาะอะไร เฉพาะแม่ว่างไม่ว่าง เอาอะไรก่อน กะเพราก่อนนะ ไม่เอา เอาแล้วแต่เอาไอ้นู่นจะเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่จะเอาไอ้นั่น อันนี้อะไรครับผัด ทะเลผัดพริกเผา เผาเฉยๆอันนี้ก็ดูเดือดอีกเต็มคำเลย ชอบนะ ผมชอบเหมือนกันบรรยายไม่ถูกเลยชอบอย่างเดียวตอนนี้ คือเนี่ยเรียกอะไรไม่เม้มอ่ะ มา เผาอ่ะแล้วใช้ข้าวดี ก็ของมันอันนี้ ขอไข่ดาวฟองนึงเมนูสุดท้าย ท้าย ก็คือกะเพราโอ้โห ทำไมผมตักได้แต่ปลาหมึกนั่นเลย มึงตักเอง อร่อยถึงเครื่องกะเพรา มีอะไรบ้างเครื่องกระเป๋า มีลูกสูบ สูบไม่ผมจะบอกว่าหนึ่งนะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคุณดูพริกแดงหมดเลยใช่ไหม ใช่ แล้วเขาทำละเอียดมาก มันเลยแบบกระจายทั่วถึงอ่ะมันส่งผลต่อรสสัมผัสและรสชาติแต่อันนี้ผมแนะนำนะถ้ามาอีกหรือคนอื่นมากินเขาแบบสั่งเมนูข้าวอ่ะสั่งไข่ต้มหรือไข่ดาวกินด้วยดีกว่า คือมันแบบจะ ช่วย ช่วย ซอฟต์รสชาติหน่อย มาเราก็ละเลงกันต่อ คือเลงมันเหมือนว่าความกรอบของกุ้งก่อนที่เราจะเรียกทีมงานมาโจ้กันต่อแล้วเราจะโจ้ต่อ เขาบอกเลยว่าวัตถุดิบของที่นี่นะทะเลอะสดจริง เรียกว่าสมคำล่ำลือใครล่ำลือมาวะ เฮียเปียง ใครวะ เฮียเปียงแม่กองไม่ได้สาระเลย ก็คืออย่างที่บอกว่าที่บ้านเขาทำประมงกันเองแล้วเขาเอาของสดๆจากทะเลมาทำให้พวกเรากินเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องวัตถุดิบหายห่วงแล้วพอชิมทุกอย่างปุ๊บวัตถุดิบก็ดีมากคืออันนี้ก็เกิน 50%แล้วของความอร่อย และที่เหลือก็การปรุงรสอะไรทุกอย่างมันก็เข้ากันได้อย่างดี ต้องบอกว่าก ลมกล่อมเลยทีเดียวเชียว เพราะฉะนั้นแล้ว กินกันต่อ กินต่อ ไม่มีอะไรจะพูด กินมากน้ำมันดิอัญเชิญเจมส์เดอะสายน้ำบูครับเอาไปทั้งจานเหรอ กินไม่ ช ช อ อ บบ ทุกอย่างอ่ะก็เห็นมันกินแบบหิวอ่ะ หิว ตอนนี้หิว กินแบบไม่ต้องพูดไง ร้านก๋วยเตี๋ยวโรงรสตั้งอยู่ในซอยชัยพฤกษ์ 27 เข้าไปประมาณ 100 เมตร ก็จะเห็นร้านอยู่ทางซ้ายมือ ร้านเปิดทุกวันอังคารถึงวันเสาร์เวลา 11 โมงถึง 4 โมงเย็น ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ก็ขอเรียนเชิญแวะเวียนกันมาได้ ขอบอกว่าที่นี่ใช้ของสดจริง ๆ ครับ และเราขอสรุปเลยว่า ร้านนี้อร่อยยังกะแหวกว่ายอยู่ในท้องทะเลเลยทีเดียว โอ้โหเฟี้ยวอ่ะ